นักปฏิบัติธรรมอย่ามองเห็นแค่ความเจริญแต่จงมองเห็นความเสื่อมของโลกใบนี้ด้วยไม่มีอะไรเจริญถาวรไม่มีอะไรเสื่อมถาวรล้วนขึ้นลงแม้แต่ธรรมะที่เราอาศัยปฏิบัติก็ตามก็ไม่ได้เจริญตลอดและก็ไม่ได้เสื่อมตลอดเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราจะไปหาความเจริญอะไรในธรรมนี้และจะไปหาความเสื่อมอะไรในธรรมนี้เพราะความเจริญและความเสื่อมของธรรมนั้นมันคือธรรมชาติความเป็นปกติของธรรมความเป็นปกติของธรรมชาติไม่มีอะไรเลยที่มันผิดปกติแต่สิ่งที่เราว่ามันผิดปกติก็คือตัณหาของเราทั้งที่ธรรมชาติทุกธรรมชาติเขาแสดงตัวแบบตรงๆเป็นปกติอยู่แล้วสิ่งที่เราควรจะเข้าถึงความเป็นปกติในตัวเรามันมีอะไรบ้างที่ปกติมันปกติทั้งหมดไม่ผิดปกติเลยรู้ก็เป็นรู้อย่างปกติกายก็มีอาการที่มันปกติของมันไม่ว่าจะเป็นเวทนาหรือความรู้สึกต่างๆความเคลื่อนไหวต่างๆมันเป็นปกติของกายแต่รู้ก็เป็นปกติในตัวมันเองในโลกนี้มันมีแต่ความเสื่อมโทรมสังขารร่างกายมีแต่ความเสื่อมโทรมเปลี่ยนไปตลอดเวลาไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ตามเป็นอย่างนี้มาแล้วชั่วกับชั่วกันโลกใบนี้มันคือความว่างเปล่าเกิดขึ้นมาจากลูกอุกาบาตและหล่อหลอมตัวจนเย็นขึ้นหมุนตัวอยู่ในจักรวาลจนได้เกิดความชื้นเกิดขึ้นจึงได้มีต้นไม้เกิดขึ้นได้มีความสดชื่นอยู่นั่นแหละเราสัตว์ทั้งหลายที่ได้ลงมาเกิดกันเดิมโลกนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยไม่มีวิญญาณแต่การเกิดของโลกใบนี้จึงทำให้พวกที่อยากขยายอาณาเขตพื้นที่ก็คือพวกดวงจิตที่เขาบอกว่าพรหมสร้างโลกไม่ผิดครั้งแรกก็มีพวกพรหมลงมาเกิดก็คือไม่ได้มาเกิดลงมาโตทีเดียวทันทีเลยลงมาในรูปของกายทิพย์กายละเอียดแต่เพราะว่าเห็นธรรมชาติของโลกใบนี้มีง้วนดินซึ่งหอมหวนเปรียบเสมือนกับเนยพวกกายทิพย์ต่างๆนั้นก็เลยไปกินหยิบง้วนดินมากินจะเกิดความอร่อยขึ้นจึงเป็นที่นิยมกันจนพวกกายทิพย์หันไปกินง้วนดินกันหมดด้วยการที่กินง้วนดินคือธรรมชาติของโลกใบนี้จึงทำให้ร่างกายเขาหยาบก้านลงจากกายทิพย์ก็กลายเป็นกายหยาบขึ้นเริ่มแบ่งสภาวะต่างๆก็คือมีความชอบไม่ชอบในธรรมชาติของกรรมคุณนั้นนั่นจึงได้กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์และเชื้อชาติต่างๆรวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วยเป็นพันธุกรรมต่างๆที่ปรากฏขึ้นในโลกเดิมโลกนี้ก็มีแต่ความว่างเปล่าไม่ได้มีอะไรเลยมาจากไหนมาจากอากาศธาตุนั้นโลกนี้ก็มาจากอากาศธาตุและก่อตัวเป็นธาตุทั้งสี่เป็นโลกใบนี้ขึ้นมาแล้วผู้ที่มาเกิดก็มาจากอะไรมาจากวิญญาณธาตุที่มีกายละเอียดเมื่อมาเกิดกับโลกใบนี้จึงได้สละกายละเอียดจึงกลายเป็นกายหยาบขึ้นมาเนี่ยนะการเกิดของดวงวิญญาณธาตุเป็นอย่างนี้มาแล้วจนถึงยุคเราป่านนี้บ้านเมืองไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็เสื่อมโทรมหมดแม้แต่ยุคที่พระองค์ทรงประชนอยู่ก็รุ่งเรืองมหาศาลเมืองสาวัตถีที่เป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจรุ่งเรืองมีเศรษฐีมากมายข้าบดีมากมายทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรเลยสมัยที่พระองค์ทรงประชนอยู่พระองค์ก็เสด็จโปรดไปทางทุกที่ในภูมิภาคจนเวลาสุดท้าย
ก่อนที่ท่านจะดับขันธ์ท่านไม่เลือกที่จะไปดับขันธ์ที่เมืองที่เจริญรุ่งเรืองแต่ท่านเลือกไปที่เมืองกุสินาราทั้งในเมืองกุสินาราสมัยนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นชนบทธรรมดาพระอานนท์ทูลถามว่าทำไมพระองค์ไม่ดับขันธ์ที่เมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วแต่พระองค์ทรงเลือกมานี่เพราะเหตุใดท่านบอกอานนท์กุสินารานี้เคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มาก่อนเจริญรุ่งเรืองมากมายมหาศาลเทียบเท่ากับพาราณสีเมืองนี้ชื่อว่ากุสาวดีเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นกุสินาราอันนั้นไม่ว่าที่ไหนก็ตามล้วนมีความเจริญรุ่งเรืองหมดแล้วก็เสื่อมลงเป็นธรรมดานั้นทรงเห็นว่าโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเลยเกิดมาตั้งอยู่และดับไปดังนั้นทุกๆชีวิตที่เกิดมาในโลกใบนี้ก็แสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อจะสร้างอาณาจักรของโลกใบนี้ทำทุกอย่างเพื่อจะได้มีอาณาจักรเกิดขึ้นและเพราะอาณาจักรนั่นเองจึงสร้างภพสร้างชาติเพราะอาณาจักรเนี่ยเป็นเรื่องของภพแต่ในทางธรรมนั้นพระองค์ทรงให้ทำลายอาณาจักรของโลกใบนี้ทำลายสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นของโลกใบนี้ให้หมดสิ้นนั่นเป็นการคว่ำวัฏจักรวิญญาณธาตุที่มันเคยล่องลอยเวียนว่ายแต่เกิดก็จะหมดจบลงตรงจุดนั้นเพื่อเข้าสู่กระแสนิพพานนั้นพระองค์ทรงเห็นความเสื่อมและความเจริญอยู่ตลอดเวลานักปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันอย่ามองเห็นแค่ความเจริญแต่จงมองเห็นความเสื่อมของโลกใบนี้ด้วยไม่มีอะไรเจริญถาวรไม่มีอะไรเสื่อมถาวรล้วนขึ้นลงแม้แต่ธรรมะที่เราอาศัยปฏิบัติก็ตามก็ไม่ได้เจริญตลอดและก็ไม่ได้เสื่อมตลอดเป็นแต่ภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราจะไปหาความเจริญอะไรในธรรมนี้และจะไปหาความเสื่อมอะไรในธรรมนี้เพราะความเจริญและความเสื่อมของธรรมนั้นมันคือธรรมชาติอันนั้นสรุปแล้วเราปฏิบัติแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยเพราะไม่มีอะไรให้เอาอันสิ่งที่เราหวังว่าจะได้นู่นได้นี่เป็นเรื่องของโลกทั้งหมดแต่เรื่องของโลกทั้งหมดก็คืออาณาจักรนั่นเองนั้นทุกอย่างเราสมมติขึ้นมาเองทั้งหมดว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นประเทศไทยเป็นประเทศโน้นประเทศนี้จริงๆนะก็คือโลกดีๆนั่นเองที่รวมตัวมาจากธาตุทั้งสี่ซึ่งมาจากอากาศธาตุมีวิญญาณธาตุของเราเนี่ยที่หลงโง่มาเกิดฉะนั้นการทำลายสิ่งที่วิญญาณธาตุมาใส่ทำลายความยึดมั่นถือมั่นเสียได้วิญญาณธาตุนี้ก็จะจบภพจบชาติลงในชาตินี้นั่นเองนั้นการปฏิบัติที่ผมถ่ายทอดทั้งวิธีต่างๆนั้นล้วนมุ่งหมายก็เพื่อการหลุดพ้นทั้งสิ้นการหลุดพ้นนั้นไม่หลุดพ้นอะไรก็หลุดพ้นจากโลกที่เป็นวัฏจักรนี่เองเป็นการคว่ำอาณาจักรเพื่อข้ามสู่สังสารวัฏที่มันหมดสิ้นไปจะเหลือแต่พระนิพพานไม่เหลืออะไรเลยนั้นเราต้องตั้งใจปฏิบัติภายนอกไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืนมีแต่ความเสื่อมโทรมจงปฏิบัติและเร่งหาค้นคว้าความจริงอยู่กับกายเดียวอยู่กับรู้เดียวเนี่ยมันจบตรงนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเพียงแค่เราเฝ้ากายเดียวไว้อาการที่มันขยับออกไปดำเดี่ยวออกไปมันเห็นหมดสู่ไทยขยับเข้าขยับออกยื้อไปยื้อมาสังขารก็เต็มไปด้วยสมุทัยขยับเข้าขยับออกแต่กายไม่ได้ขยับรู้ไม่ได้ขยับรู้นิ่งกายนิ่งนั่นทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากกายทั้งหมดหากเรามาทำลายความยึดมั่นถือมั่นในกายแล้วอาการของใจที่มันออกมาจากกายมันไม่มีความหมายเลย